คุณผู้ชมครับเวลาเรากินของทอดหรือไข่เจียวสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือซอสมะเขือเทศใช่ไหมครับภาพในหัวเราคือซอสสีแดงข้นๆหวานอมเปรี้ยวหยุดตรงนั้นเลยค่ะคุณพี่ ถ้าฉันบอกว่าไอ้ซอสสีแดงที่คุณกำลังจะเอาเข้าปากเนี่ย จริงๆ แล้วบรรพบุรุษของมันคือน้ำหมักปลาเน่าที่ไม่มีมะเขือเทศผสมอยู่เลยแม้แต่หยดเดียวนะคะ คุณจะยังกล้ากินมันอยู่ไหม ฮะเดี๋ยวนะน้ำปลาเน่านี่เราพูดถึงเคทชัพอยู่นะไม่ใช่น้ำบูดูครับฟังไม่ผิดหรอกค่ะ แถมที่พีคกว่านั้นคือมันเคยมีช่วงหนึ่งที่ซอสมะเขือเทศถูกวางขายในร้านขายยาในฐานะยารักษาโรคแบบกินแล้วหายสารพัดโรคด้วยนะคะ เออคุณผู้ชมครับจากน้ำปลาเน่ากลายเป็นยาวิเศษแล้วมาจบที่ขวดซอสในตู้เย็นได้ยังไงกันเนี่ย วันนี้ Zero to Know จะพาคุณย้อนเวลา 2,000 ปี ไปแกะรอยตำนานเคทชัพที่จะทำให้คุณมองขวดซอสสีแดงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแน่นอนค่ะ โอเคครับ ผมยังคาใจกับคำว่าน้ำปลาเมื่อกี้อยู่เลย คือภาพจำของเคทชัพมันคือความเป็นอเมริกันจ๋าๆเลยนะ แบบกินกับเบอร์เกอร์ฮอทดอกมันจะไปเป็นของเอเชียได้ยังไงครับ นี่แหละค่ะคือจุดที่คนทั้งโลกเข้าใจผิด จริงๆ แล้วคำว่าเคทชัพรากศัพท์มันไม่ได้มาจากภาษาอังกฤษนะคะ แต่มันเพี้ยนมาจากภาษาจีนฮกเกี้ยนว่าเกจิปเก้คือปลาหมัก ส่วนจิปแปลว่าน้ำซอส รวมกันแล้วมันคือน้ำที่ได้จากการหมักปลานะคะ ย้อนกลับไปได้ไกลถึง 300 ปีก่อนคริสตกาลแถวๆมณฑลฝูเจี้ยน ทางตอนใต้ของจีน และแถบเวียดนามกัมพูชาค่ะ เดี๋ยวนะครับ งั้นแสดงว่าเคทชัพมันคือญาติห่างๆของน้ำปลาไทยหรือนุกมั่มของเวียดนามงั้นสิครับ ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือภูมิปัญญาการถนอมอาหารของชาวเลแถบนี้แหละค่ะ เอาปลาตัวเล็กๆ เครื่องในปลามาหมักเกลือจนได้น้ำสีน้ำตาลเข้ม กลิ่นแรงๆ รสเค็มจัด โห แล้วฝรั่งเขาไปชอบของแบบนี้ได้ยังไงครับ ปกติอาหารฝรั่งยุคนั้นเขาไม่น่าจะคุ้นกับกลิ่นปลาร้านะ ๆ เรื่องมันเริ่มในศตวรรษที่ 17 ค่ะ ยุคแห่งการเดินเรือ พ่อค้าชาวอังกฤษและดัตช์เดินทางมาค้าขายแถบนี้ แล้วก็คุณต้องนึกภาพนะคะ อาหารบนเรือสมัยก่อนมันแย่มาก มีแต่เนื้อเค็มแข็งๆ ขนมปังจืดๆ พอพวกเขาได้ลองเหยาะไอ้เจ้าเกจิบลงไปนิดเดียวบูน รสชาติระเบิดเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ มันคือรสอูมามิที่พวกเขาไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะ มันทำให้อาหารจืดชืดกลับมาอร่อยได้พ่อค้าพวกนี้ก็เลยตื่นเต้นมาก ขนใส่ไหกลับไปขายที่ยุโรป แล้วก็กลายเป็นสินค้านำเข้าแพงหูฉี่เลยค่ะ อืมพอเอากลับไปขายดีก็ต้องมีคนอยากทำขายเองใช่ไหมครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ยุโรปไม่มีปลาแบบบ้านเรานี่สิครับ นั่นแหละก็ปัญหาใหญ่ค่ะ พอหาวัตถุดิบไม่ได้ ชาวอังกฤษเขาก็เลยต้องรีมิกซ์สูตรใหม่ โจทย์ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ได้น้ำสีดำๆเข้มๆนัวๆเขาเลยใส่อะไรลงไปรู้ไหมคะ เออเกลือพริกไทย เห็ดค่ะมัชรูมเค t ชั p คือสิ่งที่ฮิตที่สุดในอังกฤษศตวรรษที่ 18 เลยนะ เป็นน้ำซอสเห็ดสีดำๆรสเค็ม นอกจากเห็ดแล้วก็ยังมีสูตรที่ใช้วอลนัทก็คือแมคคารอนค่ะ หอยนางรมหรือปลาแอนโชวีด้วยนะคะ เดี๋ยวฟังมาตั้งนานมะเขือเทศหายไปไหนครับ ยังไม่เกิดค่ะ ในยุคนั้นถ้าคุณพูดว่าขอเคทชัพหน่อย คุณจะได้น้ำซอสเห็ดสีดำๆมากินนะ ถึงขนาดที่เจนออสตินนักเขียนชื่อดัง ยังเป็นแฟนตัวยงของซอสเห็ดเลยค่ะ โอ้โห แปลว่าเคทชัพยุคนั้นคือคำเรียกซอสปรุงรสเฉยๆ ไม่ได้แปลว่ามะเขือเทศเลยใช่ไหมครับ ทีนี้จุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ที่มะเขือเทศนี้แหละค่ะ ต้องปูพื้นก่อนว่าสมัยก่อนคนยุโรปและอเมริกากลัวมะเขือเทศมากนะ เรียกว่า poison apple หรือแอปเปิลอาบยาพิษ อ๋อ อันนี้ผมเคยได้ยิน เพราะมันอยู่ในตระกูลเดียวกับพืชมีพิษใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แล้วก็บวกกับจานชามสมัยนั้นทำจากตะกั่ว พอมะเขือเทศที่เป็นกรดไปโดนตะกั่ว สารพิษมันก็ละลายออกมา คนกินแล้วป่วยก็เลยโทษมะเขือเทศว่ามีพิษไปซะงั้น จนกระทั่งปี 1834 มีคุณหมอคนหนึ่งชื่อดรจอห์นคุกเบนเน็ตแกผ่าเหล่าเลยค่ะ แกบอกว่า เฮ้ย มะเขือเทศไม่ใช่ยาพิษ แต่มันคือยาวิเศษ จากยาพิษเป็นยาวิเศษ พลิกหน้าเป๋เป็นหลังเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ หมอแกเอาซอสมะเขือเทศมาทำเป็นยาเม็ดสารสกัดมะเขือเทศ แล้วก็โฆษณาว่ารักษาได้สารพัดโรคเลย ท้องเสีย อาหารไม่ย่อย ดีสาร ปวดหัว ไข้หวัด คือเป็นยาครอบจักรวาลเลยค่ะ ขายตรงยุคบุกเบิกชัดเจนครับ
แล้วคนเชื่อไหมครับเนี่ย เชื่อสิคะ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอยู่พักหนึ่งเลย ก่อนที่ความจะแตกว่าสรรพคุณมันเวอร์เกินจริง ธุรกิจยาเม็ดก็เจ๋งไป แต่มันทำให้คนเริ่มเปิดใจกินมะเขือเทศมากขึ้น แต่มันก็นำไปสู่ยุคที่สกปรกที่สุดของเคทชัพค่ะ สกปรกยังไงครับเนี่ย คือมะเขือเทศสดมันเน่าเร็วมากค่ะคุณผู้ชม ผู้ผลิตยุคนั้นก็เลยแก้ปัญหาด้วยการอัดสารเคมีลงไป ทั้งฟอร์มาลีน กรดถ่านหิน เพื่อย้อมสีให้แดงสด กลบเกลื่อนเนื้อซอสที่เน่าเสียนะคะ ยิ่งฟังยิ่งสยองครับ นี่มันสารพิษชัด ใช่เลยค่ะ สมัยนั้นขวดเคทชัพเลยต้องเป็นขวดสีทึบ หรือขวดเซรามิก เพื่อซ่อนสิ่งเน่าๆข้างในไม่ให้คุณลูกค้าเห็นนะคะ จนกระทั่งฮีโร่ของเราขี่ม้าขาวเข้ามาค่ะ ผมเดาว่าต้องเป็นชื่อที่เราคุ้นเคย Heinz ใช่ไหมครับ ถูกต้องในปี 1876 เฮนรี่ไฮส์เข้ามาปฏิวัติวงการด้วยแนวคิดที่บ้ามากในตอนนั้นเลยค่ะ คือเขาบอกว่าเราต้องทำซอสที่บริสุทธิ์หรือ Pure Food โดยไม่ใช้สารกันบูดอันตรายเลยค่ะ เขาทำได้ยังไงครับ ในเมื่อมะเขือเทศมันเสียง่ายขนาดนั้น เขาใช้วิทยาศาสตร์ค่ะ เขาเลือกใช้มะเขือเทศที่สุกจัด หรือ ripe tomato ซึ่งมีสารเพกตินสูง แล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำส้มสายชู กับน้ำตาลให้เข้มข้นขึ้น ส่วนผสมพวกนี้จะถนอมอาหารได้เองตามธรรมชาติค่ะ อ๋อมิแน่แหละครับ ซอสมะเขือเทศ Heinz ถึงมีรสเปรี้ยวหวานเข้มข้นที่เป็นเอกลักษณ์ มันคือสูตรเพื่อการถนอมอาหารนี่เองใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ และไม้ตายทางการตลาดที่เขาทำคือ ในเมื่อคนอื่นใช้ขวดสีทึบเพื่อซ่อนความสกปรก Heinz ก็เลยใช้ขวดแก้วใสค่ะ ซื้อใจกันไปเลยครับ ของฉันสะอาด เห็นเนื้อในได้เลยไม่ต้องซ่อน ฉลาดมาก นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เคทชัพกลายเป็นซอสสีแดงข้นเหนียวที่เราคุ้นเคยค่ะ และลบภาพน้ำปลาเน่า หรือซอสเห็ดสีดำออกจากหน้าประวัติศาสตร์ไปจนหมดสิ้นเลยค่ะ สุดยอดครับ จากน้ำหมักปลาชาวเล สู่ซอสเห็ดผู้ดีอังกฤษ ผ่านยุคยาเม็ดหลอกลวง จนกลายมาเป็นราชาเครื่องปรุงรสระดับโลก แถมให้อีกนิดค่ะ เห็นเลข 57 บนขวด Heinz ไหมคะ จริง ๆ ตอนนั้นเขามีสินค้ากว่า 60 อย่างแล้วนะ แต่เขาเลือกเลข 57 เพราะเลข 5 คือเลขนำโชคของเขา และเลข 7 คือเลขนำโชคของภรรยา แค่นั้นเลยค่ะ แหมคุณไฮส์อีสายมูตัวพ่อเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่ๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป